วัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ผมขอแนะนำ Ever Inwall Smart Relay Switch Ever Inwall Smart Relay Switch ถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้กับทุกๆบ้านทั้งบ้านยุคเก่าและบ้านยุคใหม่โดยไม่ต้องกังวลเรื่องสายนิวตันคอนเซ็ปต์ของการออกแบบก็คือการแยกวงจรรีเลย์และวงจรสวิตช์ออกจากกันทำให้ได้สมาร์ทสวิตช์ที่มีขนาดเล็กมากๆทำให้สามารถติดตั้งกับบล็อกสวิตช์ได้ทุกขนาดทำงานร่วมกับสวิตช์ภายนอกได้หลายประเภทEver Inwall Smart Relay Switch มีให้เลือก 2 เวอร์ชันคือเวอร์ชัน HomeKit และเวอร์ชัน Zigbee ซึ่งผมเลือกเป็นเวอร์ชัน Zigbee มาแนะนำในวันนี้เนื่องจากว่าสามารถเข้ากันได้กับหลาย Ecosystem Ever Inwall Smart Relay Switch 1 เซตประกอบด้วย Smart Relay ทำหน้าที่เป็น Smart Switch สามารถสั่งงานแบบไร้สายผ่านแอปพลิเคชันสื่อสารด้วยสัญญาณ Zigbee อุปกรณ์ภายในกล่องประกอบด้วย Smart Relay สกรูคู่มือการใช้งานและเทปกาว2 หน้า 3M คอนเนคเตอร์ในการต่อสายนิวตันไลน์อินไลน์เอาท์มีปุ่มรีเซ็ตไฟบอกสถานะทำงานร่วมกับ Smart Switch SAP Assembly ทำหน้าที่เป็นสวิตช์สั่งงาน Smart Relay สำหรับติดตั้งในบล็อกสวิตช์อุปกรณ์ภายในกล่องประกอบด้วย Smart Switch SAP Assembly สายต่อสวิตช์ภายนอก 2 เส้นคู่มือการใช้งานเทปกาว2 หน้าซึ่งแปะมาที่ด้านหลังตัวสวิตช์เลยนะครับและด้วยขนาดที่เล็กมากๆและรองรับการต่อสวิตช์ได้ 2 แก๊งถ้าเราติดตั้งในบล็อกเดียวกัน 2 ตัวก็สามารถต่อสวิตช์ภายนอกได้ถึง 4 แก๊งเลยทีเดียวครับคอนเนคเตอร์ในการต่อสายมีดังนี้ครับ L เป็น Line In L1 และ L2 เป็น Output เพื่อเชื่อมต่อไปยัง Smart Relay คอนเนคเตอร์สำหรับต่อสวิตช์ภายนอก SW1 สำหรับ L1 SW2 สำหรับ L2 ระวังอย่าต่อสลับกันนะครับเวลาต่อใช้งานเพราะสวิตช์จะไม่ทำงานตัวอย่างการต่อวงจรครับผมจะต่อ Output ไปก่อนนิวตันนี่ในส่วนของโหลดนะครับจากนั้นก็ต่อสายจาก Smart Switch SAP Assembly ครับเดี๋ยวผมจะต่อใช้งานจาก L1 ครับสายนิวตันซึ่งเป็นสาย Input ครับเส้นสุดท้ายเป็น Line In ครับซึ่งจะเป็นสายที่มีไฟจากนั้นต่อสวิตช์ภายนอกครับ L1 นั้นต่อสวิตช์ที่ SW1 จากนั้นต่อสายเข้ากับสวิตช์ภายนอกครับโดยวันนี้ผมจะทดสอบใช้งานกับสวิตช์ทั้ง 2 ประเภทนะครับก็คือ Momentary Switch หรือสวิตช์กลิ่งToggle Switch หรือว่าสวิตช์ป๊อกแป๊กที่เราคุ้นเคยครับโดยด้านหลังผมเชื่อมต่อถึงกันต่อไปมาดูหน้าที่ของปุ่ม Reset ครับก็จะมีอยู่ 3 หน้าที่หลักๆครับกดสั้นๆ 1 ครั้ง
เป็นการสั่งงานเข้าสู่โหมด Pairing ครับจะมีไฟสีน้ำเงินกระพริบพร้อมกับหลอดไฟติดขึ้นมาแบบนี้โดยจะมีเวลาในการอยู่โหมด Pairing 30 วินาทีครับหลังจากนั้นก็จะออกจากโหมด Pairing โดยอัตโนมัติกรณีที่เราต้องการจะรีเซ็ตการตั้งค่าหรือว่า Factory Default ตัว Smart Relay ให้กดปุ่ม Reset ค้างไว้มากกว่า 5 วินาทีซึ่งในขั้นตอนนี้เราต้องนับเอาเองนะครับไม่มีไฟบอกสถานะใดๆให้เราทราบหน้าที่สุดท้ายครับก็คือกดสั้นๆ2 ครั้งที่ปุ่ม Reset เป็นการสลับโหมดของสวิตช์ภายนอกครับเมื่อเราทำงานร่วมกับตัว Smart Switch Sub Assembly ซึ่งก็จะมีไฟสีม่วงกระพริบบอกโหมดของสวิตช์ที่เราเปลี่ยนไปวนไปนะครับซึ่งสวิตช์โหมดเนี่ยจะมีอยู่3 โหมดให้เราเลือกซึ่งผมจะอธิบายในลำดับต่อไปครับต่อไปเรามาทดสอบการทำงานของสวิตช์ในโหมดต่างๆกันบ้างนะครับโดยผมก็จะเปลี่ยนโหมดสวิตช์วนไปเพื่อสาธิตให้คุณผู้ชมได้ชมนะครับการเปลี่ยนโหมดก็คือเรากดที่ปุ่ม Reset 2 ครั้งครับกระพริบ1 ครั้งก็จะเป็นโหมด Toggle แบบปกตินะครับการทำงานของโหมด Toggle ปกติก็คือการใช้งานร่วมกับสวิตช์ Toggle คือสวิตช์ป๊อกแป๊กปกติครับสถานะของสวิตช์จะถูกเปลี่ยนทุกครั้งที่เรากดสวิตช์ลักษณะนี้ครับกรณีที่เราสั่งเปิดจากแอปพลิเคชันเมื่อเรามากดที่สวิตช์สถานะของสวิตช์ก็จะถูกเปลี่ยนไปในโหมดนี้นะครับก็อาจจะสร้างความสับสนกรณีที่เรากดสั่งงานจากแอปพลิเคชันเนี่ยสถานะระหว่างสวิตช์ภายนอกกับในแอปพลิเคชันอาจจะไม่ตรงกันนะครับดังนั้นเมื่อเรากดปิดแต่สวิตช์จริงๆปิดเปิดอันนี้คือในโหมดแรกครับโหมดต่อไปครับไฟกระพริบ2 ครั้งก็จะทำงานร่วมกับสวิตช์ท็อกเกิลเหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่าในโหมดนี้จะมีการตรวจสอบสถานะของสวิตช์ภายนอกกับสวิตช์จริงๆรวมถึงในแอปพลิเคชันให้ตรงกันอยู่เสมอเช่นเมื่อเราเปิดจากแอปพลิเคชันตำแหน่งของสวิตช์ภายนอกยังเป็นตำแหน่งปิดอยู่นะครับปิดเมื่อเรามาเปิดที่สวิตช์ภายนอกครับสถานะเป็นเปิดสถานะของสวิตช์ก็จะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับคือจะตรวจสอบให้มันตรงกันนะครับทั้งในแอปพลิเคชันแล้วก็ในสวิตช์จริงๆนะครับรวมถึงสวิตช์ภายนอกด้วยต่อไปนะครับเมื่อเรามาปิดที่สวิตช์ภายนอกแบบนี้ครับก็จะถูกปิดทั้งหมดนะครับแต่เมื่อเรามาเปิดที่แอปพลิเคชันครับถ้าเราต้องการให้สถานะตรงกันแล้วก็โหมดต่อไปครับโหมดสุดท้ายไฟกระพริบ3 ครั้งจะเป็นการทำงานร่วมกับ Momentary Switch หรือว่าสวิตช์กริ่งแบบนี้นะครับก็คือการกดสวิตช์ลักษณะนี้นะครับก็คือกด1 ครั้งก็จะเป็นการเปิดกดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการปิดสวิตช์ครับซึ่งก็ขึ้นอยู่กับลักษณะการนำไปใช้งานนะครับขึ้นอยู่คุณผู้ชมว่าจะนำไปต่อใช้งานร่วมกับสวิตช์ในประเภทไหนนะครับก็ให้ตั้งค่าโหมดของสวิตช์ให้ตรงกับสวิตช์ภายนอกที่ต่อใช้งานนั่นเองต่อไปจะเป็นการทดสอบการใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชันต่างๆโดยผมจะเริ่มต้นจาก Samsung Smart Link ครับจะเริ่มด้วยการแพร์เข้ากับระบบเลยนะครับซึ่งกับ Samsung Smart Link เราสามารถสแกน QR Code ที่มากับ Smart Relay เพื่อแอดเข้าสู่ Smart Link แบบนี้ได้เลยครับอันนี้ก็คือฟังก์ชันต่างๆกรณีที่เราใช้กับ Samsung Smart Link ครับ
ต่อไปทดสอบกับ Tuya Smart หรือว่า Smart Light ครับโดยผมจะแพร์เข้ากับ Semi Smart Zigbee Hub รวดเร็วว่องไวครับและนี่คือฟังก์ชันเมื่อใช้งานร่วมกับ Tuya Smart หรือว่า Smart Lightฟังก์ชันจะดูน้อยสักหน่อยนะครับมีแค่สั่งเปิดปิดแล้วก็ตั้งเวลาเปิดปิดเท่านั้นเองเมนูการตั้งค่าอื่นๆไม่มีให้นะครับต่อไปเป็นการทดสอบการทำงานร่วมกับแอปพลิเคชัน EV-Link โดยผมจะแพร์เข้ากับ Sonos Zigbee Bit Pro ครับรวดเร็วว่องไวครับเดี๋ยวรอแอปพลิเคชันสักครู่ซึ่งเราก็จะได้ Smart Device ที่ชื่อว่า Light นะครับสำหรับฟังก์ชันที่มีให้ในแอปพลิเคชัน EV-Link ก็จะมีการสร้างตารางการทำงานครับการตั้งไทม์เมอร์ในการเปิดหรือปิดการตั้งไทม์เมอร์แบบลูปไทม์เมอร์ครับในเมนูการตั้งค่านะครับในนี้ไม่มีการตั้งค่าอะไรเพิ่มเติมนะครับต่อไปทดสอบการทำงานร่วมกับ Sonos iHost รวดเร็วว่องไวครับเดี๋ยวรอแอปพลิเคชันสักครู่โอเคตอนนี้แพร์เสร็จเรียบร้อยครับไปดูฟังก์ชันของตัวสวิตช์นะครับจะมีการ add scene นะครับแล้วก็มีฟังก์ชัน power on state ให้นะครับก็คือสามารถจดจำสถานะแล้วก็กำหนดค่ากรณีไฟดับและไฟกลับมาติดได้ตัวนี้นะครับซึ่งในของ SmartThings กับ Tuya ไม่มีฟังก์ชันนี้ให้เลือกใช้นะครับนี่ระดับความแรงสัญญาณต่อไปเป็นการทดสอบร่วมกับ Home Assistant นะครับโดยผมจะแพร์เข้ากับ Zigbee to MQTT ซึ่ง Ever Smart Relay รองรับทั้ง Zigbee to MQTT และ CSA เมื่อใช้กับ Home Assistant นะครับสำหรับเพื่อนๆที่กังวลว่าจะใช้ได้หรือเปล่าเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลนะครับผมทดสอบไปแล้วเดี๋ยวมาลองแพร์เข้ากับระบบดูครับโอ้ไวมากเลยนะครับไฟยังไม่ทันกระพริบเจอแล้วนะครับซึ่ง device type ก็จะเป็นเราเตอร์นะครับซึ่งก็จะมีฟังก์ชัน power on behavior ให้เราด้วยนะครับก็คือ power on state นั่นเองครับจดจำสถานะแล้วก็สามารถกำหนดสถานะกรณีที่ไฟดับแล้วก็ไฟกลับมาติดตรงนี้นะครับก็สามารถตั้งค่าได้สำหรับออปชันที่มีให้เราตั้งค่าใช้งานลักษณะนี้นะครับก็จะมีออปชันเหมือนกันเลยครับทั้งใน CSA แล้วก็ใน Zigbee to MQTT ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลือกใช้ครับจะเลือกใช้ Add-on หรือว่า Integration ตัวไหนตามที่ถนัดได้เลยจากการทดสอบใช้งานร่วมกับ Ecosystem ต่างๆเท่าที่ผมมีอยู่ก็จะพบว่าสามารถทำงานเข้ากันได้ดีและใช้ออปชันต่างๆได้ครบมากที่สุดเมื่อใช้งานร่วมกับ iHost และ Home Assistant ครับนอกจาก Inwall Smart Relay Switch Ever ยังมีสินค้าประเภทอื่นๆที่น่าสนใจอีกหลายรายการซึ่งผมหวังว่าจะมีโอกาสได้รีวิวในโอกาสต่อไป Ever Inwall Smart Relay Switch เวอร์ชัน Zigbee จะเปิดจำหน่ายในเร็วๆนี้ครับสำหรับเวอร์ชัน HomeKit สามารถสั่งซื้อได้แล้วที่ Ever Official Store AliExpress และร้านค้าตัวแทนจำหน่ายลิงก์สินค้าผมจะแนบไว้ที่ใต้คำบรรยายวิดีโอครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม iPro DIY
และพบกันใหม่ สวัสดีครับ